Complement Fixation Test หรือปฏิกิริยาการตึง Complement สามารถตรวจหาได้ทั้งแอนติเจนและแอนติบอดีโดยอาศัยหลักการของการตึง Complement ทาง Classical Pathway ซึ่งต้องเกิดปฏิกิริยาการจับกันระหว่างแอนติเจนและแอนติบอดีเป็นอิมมูนคอมเพล็กซ์ไปตึง Complement ไว้แต่อิมมูนคอมเพล็กซ์และ Complement Fixation ที่เกิดขึ้นนี้ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจึงต้องอาศัยตัวช่วยให้มองเห็นปฏิกิริยาคือ Sensitized red blood cell ซึ่งเป็น Antigen Antibody Complex ที่เกิดขึ้นระหว่างเม็ดเลือดแดงแกะและแอนติบอดีต่อเม็ดเลือดแดงแกะเรียกว่าฮีโมไลซินสามารถตึง Complement ได้เช่นกันทำให้เกิดฮีโมไลซิสมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าสามารถนำหลักการของ Complement Fixation Test นี้มาใช้ตรวจหาแอนติเจนหรือแอนติบอดีในซีรั่มผู้ป่วยได้โดยถ้าในซีรั่มผู้ป่วยมีแอนติบอดีเป้าหมายที่สามารถจับกับแอนติเจนได้จะเกิดอิมมูนคอมเพล็กซ์ขึ้นและตึงคอมพลีเมนต์ไว้หมดเมื่อใส่เซนซิไทซ์เรดบลัดเซลล์ลงไปจึงไม่เหลือคอมพลีเมนต์พอที่จะตึงเซนซิไทซ์เรดบลัดเซลล์จึงไม่เกิดฮีโมไลซิสให้ผล Complement Fixation Test เป็นผลบวกแต่ถ้าในซีรั่มผู้ป่วยไม่มีแอนติบอดีเป้าหมายที่จะจับกับแอนติเจนได้ก็ไม่มีอิมมูนคอมเพล็กซ์เกิดขึ้นและไม่มีการตึงคอมพลีเมนต์เมื่อใส่เซนซิไทซ์เรดบลัดเซลล์ลงไปจึงเหลือฟรีคอมพลีเมนต์มากพอที่จะไปตึงเซนซิไทซ์เรดบลัดเซลล์จึงเกิดฮีโมไลซิสให้ผล Complement Fixation Test เป็นผลลบขั้นตอนการทำ Inactivate ซีรั่มโดยนำซีรั่มไปอุ่นในวอเตอร์บาธที่อุณหภูมิ 56 องศาเซลเซียสนาน 30 นาทีเพื่อทำลายคอมพลีเมนต์ไม่ให้รบกวนในปฏิกิริยาเจือจางซีรั่มผู้ป่วยด้วยเทคนิค Serial to Flow Dilution ใน Microtiter Plate จากหลุมที่ 1 ถึงหลุมที่ 10 หลุมที่ 11 และหลุมที่ 12 ใช้เป็น Complement Control เติมแอนติเจนลงในหลุมที่ 1 ถึงหลุมที่ 10 เมื่อต้องการตรวจหาแอนติบอดีเป้าหมายในซีรั่มเติมคอมพลีเมนต์ลงในหลุมที่ 1 ถึงหลุมที่ 11เคาะเพจเบาๆและอินคูเบต 15 นาทีเติมเซนซิไทซ์เรดบลัดเซลล์ลงในทุกหลุมของการทดสอบเคาะเพจเบาๆและอินคูเบต 1 ชั่วโมงเมื่อครบเวลาอ่านผลปฏิกิริยาโดยดูคอมพลีเมนต์คอนโทรลหลุมที่ 11 ก่อนต้องเกิดฮีโมไลซิสและหลุมที่ 12 ไม่เกิดฮีโมไลซิสจึงอ่านผลซีรั่มที่นำมาทดสอบต่อไปโดยอ่านค่าไตเตอร์ของซีรั่มหลุมที่ไม่เกิดฮีโมไลซิสจากตัวอย่างที่แสดงหลุมที่ 5 เป็นหลุมแรกที่เกิดฮีโมไลซิสซึ่งแสดงว่าปริมาณแอนติบอดีเป้าหมายในซีรั่มไม่พอที่จะจับกับแอนติเจนเพื่อตึงคอมพลีเมนต์ไว้คอมพลีเมนต์จึงถูกตรึงไว้ด้วยเซนซิไทซ์เรดบลัดเซลล์แทนทำให้เกิดฮีโมไลซิสจึงรายงานผล Complement Fixation Test Titer เท่ากับ 16ในอดีตนิยมใช้ Complement Fixation Test ตรวจหาแอนติเจนหรือแอนติบอดีเพื่อวินิจฉัยโรคติดเชื้อไวรัสแต่ในปัจจุบันไม่นิยมทำแล้วเนื่องจากระยะเวลาการทดสอบนานมีขั้นตอนการทำที่ยุ่งยากเช่นต้องเตรียมแอนติเจนจากเชื้อไวรัสและเตรียมคอมพลีเมนต์จากซีรั่มหนูตะเภาจึงต้องปรับความเข้มข้นของคอมพลีเมนต์ก่อนใช้ในการทดสอบอย่างไรก็ตามยังมีการใช้ Complement Fixation Testเพื่อทดสอบประสิทธิภาพของ Complement Fixing Antibody ที่ได้จากวัคซีนชนิดใหม่ๆที่ถูกพัฒนาขึ้น